เรียบร้อยดีนะครับ น้ำเข้าครับ น้ำเข้าทำให้ก้านคดนะฮะเดี๋ยวลื้อครับต้องลื้อออกมาดูว่าน้ำจะเต็มหัวฉีดไหมเต็มลูกสูบปะนะครับเพราะว่าเสียงมันปัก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 เนี่ยฮะการคดแน่ๆครับการคดคอคดครับตามระเบียบครับแบบนี้หนักเลยเปิดดูครับ